ปลาอันนี้กุ้งชุบแป้งทอดของโปรดน้องนาดาของดาดานี่ นี่นั่นเลยของนาดาอร่อยไหมอะไรเอี่ยม นาดาจะไปเล่นน้ำทะเลกันใช่ไหมใช่ไปพี่ยาไม่ต้องเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้แหละนาดาน้องนาดามาทำอะไรคะมาเล่นแซ่ยาหอยอยู่หอยอยู่แล้วไหนหอยอ่ะนี่ นั่นอะไรอ่ะนั้นดาดาทำอันนี้หัวหม้อ ทำอะไรอ่ะทำประสาทอยู่ ปลาสาด ก็ลองหาหอยมาตกแต่งหาหอยเราเจอหอยใหญ่นี่ไงได้หอยมา3 อันหล่นอันหนึงตกแต่งตรงนี้เลย เอาเลยทำให้สวยเลย โอเคไปหาหอยมาอีกหลายอันเลยนี่ไง ไหนคะ นี่เห็นไหม ไหนอุ้ยสวยหอยอะไรอ่ะ หอยกุหลาบได้มา4 อันแล้วนี่ จะเอามาตกแต่งเลย นาดาทำปราสาทกับใครอ่ะ กับสัตว์กับยา กับพี่ยาเหรอ น้ำทะเลหมุนจะพูดเลยหนูน้ำทะเลหนุนจะพูด วันนี้น้ำทะเลสวยมากเลย ใช่วันนี้ไม่รู้อะไรทำไมน้ำมันสีทราย วันนี้เด็กอดเล่นน้ำอ่ะ เล่นทรายอย่างเดียว อ้าวหอยอันใหญ่มากเลยยาฮูใหญ่มากอันใหญ่มากเลย เอาไปแปะอันใหญ่ดีกว่าใหญ่เลยอ่ะเยอะมากเลย เดี๋ยวพาไปตกแต่งกันมาใช่ไหมพาไปตกแต่งขอบมัน สวยหรือยังนี่สวยหรือยัง กำลังจะสวยแล้ว อันนี้ก็จะตกแต่งกับขอบอ้าวตกนั้นเอาอันนี้ก็แล้วกันเอาสีแดงนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะมามีเราได้หอยเยอะเลยไม่ให้นะ Oh no เราให้หอยเยอะ โอเค ตามมาช้าให้เยอะ ตกแต่งเป็นไหมอ่ะ เป็น สวยไหมอ่ะ สวยน้ำทะเลมันเขามีหอยด้วยเขาเลยหอยให้เตรียมให้ดาดากับเพื่อนด้วยกับพี่ยาด้วยเราจำแบบนี้เป็นตัวเอามาลองเก็บมากกว่าเมื่อกี้อีกนะนี่เยอะมากเลยเอ็นหลังแล้วเนี่ย ว้าวปราสาทน้องนาดากับพี่ยา ตกแต่งไปด้วยหอย ก็ให้ป๊าดู ให้ป๊าป๊าดูด้วย ก็ทำสวยไหม ให้ใครดูอีก ให้เพื่อน ให้เพื่อนป๊าให้แลนี่ด้านหน้าปราสาทมันต้องมีหอยด้วยได้ต้องตกแต่งข้างๆปราสาทด้วยนะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยก็จะหมดแล้ว จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้อ่ะ ๆ เสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ใช่ เพราะว่ามันต้องมีหอยเยอะข้างๆตรงนี้ไม่เสร็จว้าวสวยก่อนนะเจอตามมาซ้ำเลยนะ
หน่อยว่ามันคืออะไร นั่นคือปราสาทหอยสุดยอดด้วยหอยอย่างเดียวไม่มีผู้หญิงเข้ามาเลยอันนี้ปราสาทเข้ามันประตูตอนนี้เราก็มาล้างเท้าล้างมือนะคะ เพราะว่าทำเสร็จแล้วล้างเท้าล้างมือขึ้นเต้ามันกำลังจะติดเท้าอยู่นะคะ มันต้องเปียกนี่จัง น้ำทะเลใสมา